ค่คนขี้เหงาที่ต้องการใครสักคนที่คอยอยู่ใกล้ๆโอ้รอสัญญาณเดี๋ยวไปพร้อมกันโอเคมาโอ้มึงแล้วทำไมอ่ะคืนนี้เจ้านายผมอยากนอนกับคุณร้านพี่พีทคนอย่างฉันไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้คุณควรจะให้เกียรติเขาไม่ใช่ทำแบบนี้เธอกำลังสั่งสอนฉันเรื่องนี้นะครับผมมีสติในคนทีเป็นคำพูดของพีชในเรื่องมันจะเป็นเรื่องที่เล่าผ่านมุมมองของพีชว่าทำยังไงคุณทีถึงจะมีสติทำไมคุณทีถึงเป็นคนบ้าขนาดนี้แล้วขาดสติขนาดนี้ใช่ก็เลยเป็นคำเตือนที่จะคอยพูดกับทีบ่อยๆว่ามีสติหน่อยคุณทีใช่แล้วก็จะเริ่มจากพีชนะครับผมที่เป็นตากล้องหรือเป็นช่างภาพนะครับแล้วก็อลันนะครับผมที่เป็นนายแบบให้กับบริษัทของคุณทีเนี่ยชื่อว่าอาเซนีครับใช่แล้วซึ่งก็จะได้ไปเจอกันแล้วคุณทีเนี่ยก็ดันมาชอบกับอลันพอดีใช่การจีบของคุณทีเนี่ยจะเป็นอะไรที่แปลกๆหน่อยคนปกติเขาไม่ค่อยทำซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเป็นการคุกคามด้วยซ้ำพีชก็เลยไปช่วยน้องชายตัวเองก็คืออลันแล้วก็เลยได้เจอกับคุณทีแล้วก็ด้วยความไม่รู้ว่าเขาเป็นมาเฟียก็เลยได้ด่าเขาไปช็อตหนึ่งพอทีเขาเห็นว่ากล้าที่จะขัดเขาด้วยกลายเป็นว่าพอเขาเห็นคนที่ขัดเขาได้หรือแบบสามารถทำให้เขาแบบสตันได้ก็เลยให้ความสนใจประมาณนี้ก็เลยเป็นที่มาของจุดเริ่มต้นทั้งหมดทุกอย่างที่ขาดสติใช่ครับสั่งสอนฉันในแบบคนนั้นฉันต้องเข้าหายังไงเริ่มจากซื้อของไหมรถสักคันเป็นยังไงคุณจะบ้าเหรอฉันธีรกิจเคียนลีไม่ต้องหลงรักฉันมากก็ได้แต่อยากจะให้ติดตามเรื่องราวของฉันนะเรื่องนี้รับบทเป็นคุณทีครับผมรู้สึกว่าคาแรคเตอร์ของคุณทีเนี่ยเป็นคาแรคเตอร์ที่ผมว่ามีเสน่ห์นะผมเชื่อว่ามันเป็นตัวละครที่อาจจะมีความแบบติดละครค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความเบียวค่อนข้างสูงแต่ผมรู้สึกว่าคุณทีเป็นคนที่ใส่ใจมากประมาณหนึ่งเหมือนกันถ้าพูดถึงแบ็คกราวด์ตัวละครคุณทีเนี่ยคือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าคุณทีเนี่ยครอบครัวเป็นมาเฟียโดยคุณพ่อของคุณทีเนี่ยจะเป็นแบบมาเฟียเต็มร้อยเลยคือจะมีความดุมีความโหดค่อนข้างมากส่วนคุณแม่ก็จะเป็นเหมือนดาราสมัยก่อนที่แบบที่คุณทีเนี่ยแหละจะเป็นคนดูละครของคุณแม่เรื่อยๆเพราะว่าคิดถึงคุณแม่ถ้าคุณเข้าใกล้ฉันมากกว่านี้อีกนิดคุณจะได้ยินเสียงหัวใจฉันดังเป็นชื่อคุณนั่นมันเสียงอะไรกันในทุกๆวันคุณทีก็จะดูละครหลังข่าวที่เติบโตมากับละครหลังข่าวแบบจะเป็นละครที่คุณแม่เล่นโดยจะมีเลขาที่เป็นคุณโมกเนี่ยคอยอยู่แบบเป็นเพื่อนตลอดฟิลนี้ถ้าพูดถึงหน้าที่การงานของคุณทีเนี่ยคุณทีจะเปิดบริษัทน้ำหอมที่มีชื่อว่าอาเซนีพ่อก็บอกแล้วว่าให้แบบเปิดบริษัทน้ำหอมคุณทีก็เปิดบริษัทน้ำหอมมาที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจที่บ้าน 100% ขนาดนั้นคือจะเป็นธุรกิจของคุณทีที่ขายน้ำหอมเองโดยที่ไม่ได้มีเรื่องของมาเฟียเข้ามาเกี่ยวมากขนาดนั้นจริงๆเป็นคนแปลกเป็นคนที่ถูกเลี้ยงดูมาด้วยละครแล้วพอเป็นลูกมาเฟียก็ไม่มีใครกล้าไปขัดอีกว่าสิ่งที่ถูกสั่งสอนมาเนี่ยผิดตอนนั้นตัวอลันน่าจะกลัวมากกว่าครับกลัวมากกว่าชอบเพราะว่าเขามาลุมเลยนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบไม่รู้จักคุณทีด้วยแล้วจู่ๆเขาก็เข้าหาแบบรุนแรงอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบไม่ชินแล้วก็กลัวมากกว่าเขาเป็นคนที่แบบมีจิตใจดีแต่ด้วยบริบทของครอบครัวอาร์เซนีมันทำให้เขาต้องดูเป็นคนที่น่ากลัว
น่าเกรงขามในมุมมองของคนอื่นแล้วก็เหมือนแบบเวลาอยากได้อะไรเนี่ยสั่งแล้วได้เลยอะไรเงี้ยทำให้คนรอบข้างก็เก่งคนในบริษัทก็เก่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราอ่ะจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าจริงๆแล้วอ่ะบางทีเขาไม่ได้อยากทำในสิ่งที่เขาพูดออกมาหรอกแต่เขาต้องทำอะไรเงี้ยคือสาเหตุที่จริงๆคนทั้งบริษัทกลัวคุณทีเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องเล่าของคุณทีที่ค่อนข้างที่จะดาร์กทำให้คนอ่ะกลัวเราก็เลยกลัวไปด้วยใช่ธุรกิจเคียนลีแค่เดินเฉียดยังเสียวสันหลังว่าห่างได้ห่างเลยนะพี่พีทก็มีคนเคยถามมาเหมือนกันว่าตัวละครคุณทีเนี่ยมันมีความยากหรือง่ายยังไงใช่ไหมตัวละครคุณทีเนี่ยเขามีปมชีวิตก็คือว่าไม่ได้รับความอบอุ่นจากที่บ้านสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาโดนแบบมันส่งมาอยู่ที่กรุงเทพคนเดียวแล้วก็ต้องแบบเหมือนรันธุรกิจคนเดียวไม่ได้แบบมีพ่อกับแม่คอยแบบให้ความอบอุ่นหรือว่าให้การเลี้ยงดูเป็นพิเศษอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าสิ่งที่ยากคือการนำเสนอความรู้สึกของคุณทีจริงๆแน่นอนอยู่แล้วว่าการพูดจาเนี่ยเขาอาจจะพูดแบบฉันมีเงินเยอะมากนะฉันรวยมากฉันเป็นห่วงเธออะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่คุณทีเศร้าหรือรู้สึกกังวลรู้สึกเป็นห่วงคือเขาต้องรู้สึกจริงๆแต่ว่าในการที่รู้สึกจริงๆเนี่ยเขาก็จะพูดจาแบบอย่างนั้นอยู่พอเข้าซีนที่แบบต้องจริงจังหรือเข้าซีนที่ต้องดราม่ามันจะพูดอย่างเดียวไม่ได้แต่มันต้องแบบหมายความรู้สึกจริงๆบวกกับที่พูดแบบนั้นนั่นแหละคือความยากของคุณทีแต่ว่าผมเอนจอยอันนี้คือถ้าเกิดแบบให้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวละครตัวนี้มันมีความคล้ายผมความเบียวอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ได้ยากมากสำหรับผมแต่ความยากก็คือมันจะเป็นในเรื่องของการเช่นแบบต้องจำบทเพราะคุณทีจะไม่ได้พูดจาเหมือนที่คนเราพูดกันเท่าไหร่ทำไมกันไม่เข้าใจไม่ได้ดั่งใจประหลาดอะไรแล้วคือเขาจะคุณทีจะเป็นคนพูดแบบนั้นมันไม่ได้เล่นเป็นคุณทีมันเล่นเป็นตัวเองมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทุกคนแค่ไม่รู้เฉยๆจริงๆเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาแฮปปี้มากเขามีความสุขมากกับบทนี้เพราะว่าเขาเหมือนปลดปล่อยความเป็นตัวเองไม่อยากใช้คำว่าปอนเล่นเป็นคุณทีได้เนียนจริงๆเลยผมรู้สึกว่าปอนเขาเมธอดแอคติ้งเขาเล่นเป็นตัวเองแบบได้เนียนจริงๆคนนี้คีปคาแรคเตอร์ตลอดเวลานะคือเรียกได้ว่าสังคัดนี่ก็ยังเป็นคุณทีอยู่เข้าคาแรคเตอร์เลยเหรอบ้าไม่ไรพูดข้ามไปก็ไม่ดูนี่หนูว่าเขามีความเป็นคุณทีสูงนะแบบหนูเคยลงไปแบบซื้อขนมเขาที่ซูเปอร์เขาก็แบบเท่าไหร่ครับอย่างนี้ใช่มันไปกินข้าวอายเขามากเลยก็จะนั่งโชว์สัญญาณหันมองซ้ายมองขวาเลยไม่รู้ว่าคีย์คาแรคเตอร์หรือเป็นตัวเองแล้วทุกวันนี้คือผมรู้สึกว่าปอนเป็นคุณทีได้แบบ 100% แบบบทเนี้ยต้องเป็นปอนจริงๆคือจะเรียกว่าความเบียวมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้แต่คือมันเข้ากันสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยครับผมสักแค่ไหนกันวะแค่ไหนกันชิลมันจะมีความคล้ายตรงที่ว่าเราเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนตั้งแต่เด็กเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็จะจำแบบความรู้สึกหรืออินเนอร์ของตัวละครการ์ตูนได้แล้วมันเหมือนกับว่าพอเราได้มาเล่นเป็นคุณทีเนี่ยมันจะมีความคอมไบน์กันบางอย่างครับลมหายใจของฉันจะทำให้ความเจ็บปวดที่เธอเผชิญอยู่ทุเลาลงดูละครมากไปปะวะคือคุณทีเนี่ยจะเป็นคนที่ติดเป๊ะต้องเนี้ยบใส่เสื้อผ้าต้องเต็มยศจะมีความเวอร์วังแบบคือคุณทีเชื่อแบบนั้นจริงๆว่าการแต่งตัวแบบอย่างนั้นอ่ะเป็นเรื่องปกติแล้วก็ถ้าแต่งน้อยกว่านี้จะรู้สึกว่าตัวเองโป๊แต่งตัวโป๊มากใครต่อใครเห็นหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมไปก่อนนะคุณผมต้องขับรถอีกหลาย10 โล Private Jet ของฉันสามารถมาที่นี่ได้ภายใน30 นาทีคุณเป็นใครวะครับผมพีชยรัตน์นะครับผมชื่อเล่นชื่อพีชนะครับเป็นตากล้องฟรีแลนซ์นะครับคาแรคเตอร์พีชเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่นิ่งๆเป็นคนทำงานทั่วไปเลยละกันที่อยู่ในสายอาชีพครีเอทีฟก็คือเป็นช่างภาพนะครับผมแล้วเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่แบบสงบแล้วก็เป็นคนติดบ้านดังนั้นก็จะเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเจอกับเพื่อนร่วมงานเจอกับคนนู้นคนนี้แล้วกลับบ้านไปใช้ชีวิตต่อก็ชีวิตก็จะเป็นชีวิตที่ค่อนข้างน่าเบื่อเรียบง่ายแล้วไม่ค่อยเจออะไรครับจริงๆแล้วพีชอยู่กับน้องสาวชื่อว่าพลับครับผมแล้วก็เติบโตมาค่อนข้างยากลำบากก็ต้องหาเงินเพื่อที่จะเลี้ยงน้องตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยตัว2 คนคือพี่พีทก็คือเป็นเหมือนพ่อของเราคนหนึ่งใช่เป็นพี่ชายที่เหมือนพ่อเราเลยคนหนึ่งผมว่าพีชอะเป็นคนมีเทสคือเป็นคนที่แบบแต่งตัวเป็นชอบจับคู่สีแต่เป็นคนมินิมอลบ้านเขาก็จะมีความแบบจัดเป็นแบบอาร์ตสวยๆหน่อยแล้วเวลาว่างเนี่ยจะทำอยู่2 อย่างเป็นหลักๆคือ1ก็ออกไปถ่ายรูปเล่นหรือไม่ก็2คือเล่นดนตรีอยู่บ้านครับผมซึ่งพีชเนี่ยก็ยูนิคอยู่เหมือนกันเครื่องดนตรีที่ตัวเองเล่นคือแฮนด์แพน
จะเป็นโอ่งเหล็กใหญ่ๆที่จะวางไว้บนตักแล้วเราก็เคาะเป็นเสียงส่งไปเวิร์กช็อปครับผมแล้วตอนแรกก็เก่งมากเพราะว่าแฮนด์แพดเขาบอกว่าอันละเป็นหมื่นเป็นแสนเลย ซึ่งก็แพงมากๆแล้วก็มันมีกฎเยอะมากเลยเขาบอกว่าห้ามเคาะแรงเกินไปไม่งั้นมันจะเสียรูปห้ามโดนความร้อนไม่งั้นมันจะเสียรูปห้ามเล่นกลางแดดไม่งั้นมันจะเสียรูปดังนั้นมันมีแบบข้อจำกัดเยอะมากเลยแล้วก็ราคามันแพงด้วยแล้วก็เล่นผมก็ว่าไม่ได้เล่นง่ายแล้วก็ไม่ได้เล่นยากเพราะผมมีแบ็คกราวด์ดนตรีอยู่แล้วก็เลยพอจับทางได้อยู่รอสัญญาณเดี๋ยวไปพร้อมกันถ้ายึดตามเรื่องเนี่ยพีชเป็นช่างกล้องลำดับต้นๆของประเทศในการถ่ายภาพนิ่งก็คือจะเน้นถ่ายพวกเควีต่างๆโฆษณาต่างๆถ่ายพวกโปสเตอร์บิลบอร์ดครับผมก็จะเน้นถ่ายคนพอเป็นอาชีพที่เป็นตากล้องเนี่ยเราอาจจะโชคดีหน่อยที่ว่า GMMTV มีตากล้องเยอะ มันก็เลยจะง่ายหน่อยในการเรียนรู้ก็จะมีคนเหมือนคอยเช็คคอยพูฟตลอดเวลาให้เราด้วยครับ แล้วเธอล่ะ ชอบอะไร แค่คำขอบคุณแค่นั้นพอแล้วครับ ผมว่าพีชเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง down to the earth แบบติดดินแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีลอจิกอะไรเงี้ยแบบมี common sense มีแบบทฤษฎีเขาหลักการพูดหรืออะไรใดๆค่อนข้างเป็นคนที่เข้าใจความเป็นมนุษย์พอได้มาเจอคุณทีอย่างเงี้ยคือมันแตกต่างกันมาก personality อะแต่เหมือนแบบเขารับฟังคุณทีก็รับฟังคุณพีชอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบเขามีความเป็นคนมากขึ้นอะไรเงี้ยพีทเนี่ยผมรู้สึกว่าพีทไม่ใช่ตัวละครที่มีความปากจัดนะคือเป็นตัวละครปกติที่เจอคนแปลกแล้วแบบว่าแค่ตกใจว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่สมเหตุสมผลนะมันไม่ถูกต้องนะอะไรแบบนี้มากกว่าครับ ผมรู้สึกว่าความยากของตัวละครพีชคือการหาสมดุลทำยังไงให้คนธรรมดาคนนี้ยังมีความน่าสนใจอยู่ เมื่อเราก็เจอกับตัวละครที่มันทั้งบ้าทั้งแปลกทั้งกระโชกโคกฮากแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์มากและดึงดูดความสนใจคนดูอยู่แล้วทำยังไงให้เราสามารถแมทช์ตรงนี้ได้ผมว่าเป็นสิ่งที่ชาเลนจ์ที่สุดสำหรับพีชยรัตน์ ภูวินในเรื่องเป็นคนนิ่งๆอะครับซึ่งขัดกับคาแรคเตอร์น้องนะคนข้างนอกอาจจะเห็นน้องเป็นแบบนั้นแหละแต่ด้วยผมเห็นเจอภูวินมาตลอดเลยนะก็ค่อนข้างต่างก็เวลาเล่นก็แอบขำนิดนึงแต่ก็สนุกมากครับก็ไม่เคยทำงานกับภูวินมาก่อนครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ได้เห็นภูวินในมุมใหม่ๆครับตลกดีฮะคนขี้เหงาที่ต้องการใครสักคนที่คอยอยู่ใกล้ๆ